สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนโซ่ให้กับเรือยนต์นะครับอันนี้จะเป็นโซ่เส้นใหม่เลยนะครับผมสำหรับโซ่ตัวนี้นี่ก็คือจะเป็นโซ่ที่เอาไว้สำหรับใส่เรือยนต์ตัวเล็กนะครับซึ่งเราสามารถซื้อมาใช้งานได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าขนาดไม่ถึง12นิ้วนะครับอันนี้จะเป็นแค่ 11.5 นิ้วเพราะฉะนั้นสามารถใช้งานได้นะครับก็คือปกติแล้วเลื่อยโซ่ยนต์เนี่ยครับเวลาเราใช้งานไปเราก็จะต้องรับมันไปเรื่อยๆนะครับพอรับไปเรื่อยๆมันก็สึกไปเรื่อยๆนะครับเมื่อถึงเวลาหนึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับวันนี้เดี๋ยวผมมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนโซ่เลื่อยยนต์ให้ดูกันนะครับผมก่อนอื่นเราต้องเตรียมประแจก่อนนะครับอันนี้จะเป็นประแจที่แถมมากับทางเลื่อยยนต์อยู่แล้วนะครับเขาจะมีแถมมาให้อยู่แล้วเนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะหมุนน็อตตัวนี้ออกนะครับจะมีอยู่2ตัวนี้นะครับเนี่ยครับพอออกมาเรียบร้อยเราจะดึงฝาข้างออกนะครับจะดึงฝาข้างออกอาจจะเลอะเทอะนิดหน่อยนะครับพอดีใช้งานมาไม่นานเนี่ยครับเพิ่งใช้งานมาหมาดๆโอเคครับผมทีนี้เวลาเราถอดนะครับเราจะดันนี้เข้าไปหน่อยนะครับแล้วก็จะปลดโซ่ออกนะครับดูนะครับนะครับเราจะปลดโซ่ออกนะครับเนี่ยครับผมอันนี้ก็จะเป็นโซ่เก่านะครับเดี๋ยวเราจะเอาโซ่ใหม่มาใส่แทนนะครับโอเคเราเปลี่ยนมุมกล้องมาทางนี้ดีกว่านะครับผมจะได้เห็นชัดๆนะครับเนี่ยครับก็คืออันนี้จะเป็นโซ่ตัวใหม่นะครับจะเห็นว่ามันจะมีลูกศรชี้อยู่นะครับในส่วนตรงนี้นะครับชี้ว่าตรงนี้จะต้องไปทางด้านหน้านะครับผมโอเคเวลาเราใส่นะครับใส่ฟันนี้ให้มันลงตรงร่องมันนะครับลองหมุนดูนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเวลาใส่นะครับเราจะเอารูตรงนี้นะครับมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ครับเป็นเดือยสำหรับเอาไว้ปรับความตึงของโซ่นะครับเราจะเอาตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ลองหมุนดูนะครับแสดงว่าใช้งานได้นะครับทีนี้เราก็จะเอาประกับนะครับก็คือฝาข้างนะครับใส่เข้าไปนะครับมันจะมีรูมันอยู่ใส่เข้าไปครับผมแล้วก็จับไว้ทีนี้เราก็ใช้น็อตนะครับหมุนเข้าไปนะครับไฟทั้ง2ตัวนะครับทีนี้เราก็ใช้ประแจนะครับในส่วนนี้เราอย่าเพิ่งไปขันแน่นนะครับขันให้พออยู่มือนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปปรับความตึงของโซ่อยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวเราดูความตึงของโซ่นะครับเดี๋ยวผมปรับความตึงนิดนึงนะครับเวลาปรับความตึงเดี๋ยวให้ดูนะครับมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับเล็กๆมันก็จะอยู่ด้านในนะครับเนี่ยครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับน็อตที่เราจะไว้ปรับความตึงของมันนะครับแล้วก็หมุนนะครับหมุนไปตามเข็มนาฬิกานี่คือทำให้มันตึงนะครับแต่ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็คือทำให้มันหย่อนลงนะครับสำหรับโซ่นะครับอีกทีนึงถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับทีนี้เราก็จะมาล็อกตรงน็อตตัวนี้นะครับล็อกให้แน่นเลยนะครับทั้ง2ตัวก็ล็อกพอให้ตึงมือนะครับโอเคครับลองขยับโซ่ดูอีกทีนึงนะครับถือว่าใช้งานได้นะครับอันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับสำหรับการเปลี่ยนโซ่เลื่อยยนต์นะครับก็ไม่ยากครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์
ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามหรือว่า Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆจากช่องของเราจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ